สวัสดีค่ะวันนี้แม่ปลามาพาทำธงซักผ้าสักการะค่ะเอาไว้ติดตกแต่งบ้านช่วงปีใหม่นี้นะคะช่วยเพิ่มสีสันให้บ้านหรือว่าเอาไว้ติดเวลาแบบมีงานวันเกิดลูกนี้ก็ได้ค่ะหรือใครที่มีเพื่อนคลอดลูกนะคะแม่ปลาเห็นเขาชอบทำธงแบบนี้นะคะไปติดที่หัวเตียงว่าแบบ welcome baby อะไรเงี้ยนะคะน่ารักทำเป็นของขวัญให้เพื่อนก็ได้ค่ะอันนี้วิธีทำง่ายมากๆค่ะวันนี้ไม่ต้องเย็บอะไรเลยแค่ตัดแล้วก็ติดกาวแค่นั้นเองงั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ